ได้ผ่านเลยไว้เห็วันนนี้ความนะคะก็ฝั พาน มาชมทะเลหัวหินวันที่อัสผ่าฟันมางเสียงคลื่นไรจทะเลดหที่มาหัวหินกันค่ะยก็สวยงามฉันไม่แพ้ได้ทะเลรู้เพื่ออที่ยู่สมิลาหรือเพีที่ยงอื่นตัวๆเลยและนะคะจิตใจก็เป็นกำลังมิตรแท้ที่เที่ดียวกันต่อกัน